บนโซเชียลแชร์ 8 อาการสัญญาณของโรคนิ่วในไตที่คุณต้องรู้ เช่น เจ็บปวดเวลาปัสสาวะ ปวดขาหนีบ ปวดหลัง ไปจนถึงปัสสาวะเป็นเลือดชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ นิ่วในไตมีอาการที่เป็นสัญญาณบอกโรคแบบนี้จริงไหมครับ หลักๆก็อาจจะแบ่งออกได้เป็น 2-3 อาการ อันที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของอาการปวด คือนิ่วเนี่ยเกิดจากสารบางอย่างในปัสสาวะ ถ้าเกิดมีปริมาณที่มากเกินไป หรือว่ามีความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับในทางเดินปัสสาวะด้วยเนี่ยสารเหล่านี้อาจจะจับตัวกันกลายเป็นผลึกเกิดขึ้นเป็นก้อนนิ่วการดื่มน้ำน้อยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดแต่อาการของนิ่วไตที่แชร์กันมีดังนี้ครับ 1. มีอาการติดเชื้อเจ็บปวดเวลาปัสสาวะและมีไข้สูงร่วมด้วยจริงครับนิ่วเนี่ยเวลาที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้มีการอุดตันในทางเดินปัสสาวะแล้วก็ตามมาด้วยการติดเชื้อแบ่งได้หลักๆ2แบบอันแรกก็คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะส่วนล่างก็คือมีท่อปัสสาวะอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะมาด้วยอาการปัสสาวะบ่อยปวดบริเวณท้องกับกลุ่มที่2ก็คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะส่วนบนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีอาการปวดบั้นเอวจะมีไข้สูงหนาวสั่นได้ 2. ปัสสาวะมีสีและกลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นผลจากนิ่วแล้วก็ทำให้มีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะส่วนล่างลักษณะของปัสสาวะที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีขุ่นมากกว่าปกติเนื่องจากว่ามีเม็ดเลือดขาวหรือว่ามีหนองปนออกมารวมถึงว่าอาจจะมีกลิ่นฉุนมากกว่าปกติได้ 3. ปวดปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะช่วงเช้าปัสสาวะบ่อยอาจจะใช่แต่ว่าปัสสาวะมากขึ้นตอนเช้าอันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องครับ 4. เขาแชร์ว่าอาการปวดไตจะปวดที่ขาหนีบและปวดหลังขึ้นอยู่กับตำแหน่งของนิ่วที่เป็นถ้านิ่วก่อตัวบริเวณไตเนี่ยจะปวดบริเวณบั้นเอวด้านหลังอาจจะมีอาการเจ็บร้าวมาด้านหน้าถ้านิ่วก่อตัวบริเวณท่อไตส่วนล่างอันนี้อาจจะมีอาการปวดบริเวณท้องน้อยแล้วก็ร้าวมาที่ขาหนีบหรืออวัยวะเพศได้ 5. มีเลือดออกมากับปัสสาวะจริงครับเพราะว่านิ่วเวลาที่เกิดแล้วอาจจะไปครูดผิวเยื่อบุที่อยู่ในทางเดินปัสสาวะพวกนี้ก็ทำให้มีเลือดออกตามมาได้ 6. เขาบอกว่าจะมีอาการจุกเสียดไตน่าจะหมายถึงอาการปวดบริเวณบั้นเอวตำแหน่งของไตปกติก็คืออยู่บริเวณบั้นเอวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับไตก็จะมีอาการปวดบริเวณบั้นเอว 7. เขาแชร์ว่าปัสสาวะบ่อยและเจ็บแสดงว่าขาดน้ำปัสสาวะบ่อยหรือว่าปัสสาวะแล้วเจ็บอันนี้อาจจะเป็นอาการของนิ่วได้แต่ว่าไม่ได้บ่งบอกถึงการขาดน้ำสุดท้าย 8. เขาแชร์ว่านิ่วไตจะมีอาการอาเจียนและคลื่นไส้เป็นการขับของเสียและสารพิษของร่างกายการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเกิดจากนิ่วได้เพียงแต่ว่าที่บอกว่าเป็นการขับของเสียหรือว่าขับสารพิษอันนี้อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงเวลาที่เกิดนิ่วแล้วเรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเกิดจากการที่เส้นประสาทที่ควบคุมไตกับเส้นประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้เนี่ยมันค่อนข้างอยู่ใกล้กันดังนั้นเวลาไตมีปัญหามันจะทำให้เส้นประสาทของกระเพาะลำไส้เนี่ยถูกกระตุ้นตามไปด้วยคุณหมอยังบอกอีกหนึ่งอาการสำคัญของนิ่วไตซึ่งเป็นไปได้ผู้ป่วยบางรายอาจจะปัสสาวะออกมาเป็นเศษกรวดทรายหรือว่าเป็นเม็ดนิ่วออกมาได้เลยก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์แต่สรุปแล้ว8อาการสัญญาณนิ่วในไตนี่เป็นยังไงครับเรื่องอาการเนี่ยเป็นความจริงนะครับเพียงแต่ว่าคำอธิบายในแต่ละอาการเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องไม่ตรงตามหลักวิชาทางการแพทย์อาการเจ็บป่วยบางอย่างหากไม่รู้สาเหตุอย่ารอให้เป็นหนักควรไปพบแพทย์ตรวจรักษาจะดีที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ดีๆก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์